สวัสดีครับวันนี้เรารวมพลชาวแก๊งมีนาคมมีพี่หม่ำผมแล้วก็โบ๊ทมาวันนี้เห็นกระดาษตรงหน้าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลแห่งการสอบเราเลยอยากจะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกครั้งที่น้องท้อแท้นะครับเวลาทำโจทย์อย่าท้อครับเพราะเราจะมาทำโจทย์เป็นเพื่อนคุณให้ดูซึ่งเป็นข้อสอบโอเน็ตที่อยู่ตรงหน้าเราของเด็กระดับมัธยมแล้วกันซึ่งเราก็ผ่านมาไม่นานตอนเด็กๆเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ม.ปลาย32แต่นี่ 3.98 ที่ 1 ของห้องถึงเท่าไหร่ 3.78 เริ่มกันดีกว่าค่ะ เอาเลยดีกว่า เอาที่หมวดแรกก่อนหมวดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ข้อแรกข้อใดไม่ใช่ปัจจัยสำคัญอันเป็นรากฐานของการสถาปนากรุงศรีอยุธยาในปลายพุทธศตวรรษที่ 19ห้ามล่อด้วยห้ามล่อด้วย เขาตอบข้อเดียวพวกมึงตอบนานจังวะ ไม่ผมติ๊กค่าทิ้งไงเทคนิคการทำข้อสอบที่ดี 3 2บดไม่ทัน ตอบแล้วครับ ตอบ 3 ตอบ ตอบ2ครับทำไมตอบข้อ3อ่ะ ก็เขมรมันไม่ได้เข้ามาในยุคนั้นมันเข้ามาสมัยสุโขทัยอันนี้ว่าตอบต่างเนี่ยอยุธยานี่เขาค้าขายกับจีนเลย พุทธศตวรรษที่ 19 ประเทศจีนยังไม่เปิดประเทศ มั่วปะเนี่ยนี่มั่วปะเนี่ย ชัวร์ๆไหนคำตอบคืออะไร คำตอบคืออะไร เฉลยคือข้อหนึ่งค่ะว่า ทำไม 3ตะวันตกมัน ศูนย์เลยเขียนคะแนนไปศูนย์เลยศูนย์ข้อสองสหภาพยุโรปหรือยูโรเปียนยูเนียนเป็นการรวมกลุ่มลักษณะใดเอาละครับการรวมกลุ่มในเศรษฐกิจมีหลายระดับนะครับแน่ผมจำได้ ข้อ 1 เขตการค้าเสรี ข้อ 2 สหภาพศุลกากร ข้อ 3 สหภาพการเมือง ข้อ 4 สหภาพเศรษฐกิจ ข้อ 5 เขตเศรษฐกิจอนุภาค ง่ายมากเลยข้อเนี้ย เอาละพร้อมตอบ มา นี่สิแก้แล้วทำไมไม่เหมือนกันหมดเลยอะ ความตอบอะไร ตอบข้อ3ครับสหภาพการเมือง ผมตอบข้อ 4 สหภาพเศรษฐกิจ ตอบข้อ 1 ครับ เขตการค้าเสรี ไอ้โบ๊ทเนี่ยตัดออกไปก่อนเลย คือยูโรเปียนยูเนียนเขาใช้สกุลเงินเดียวกันแต่ว่ามันมากกว่าเสรีแล้ว คิดว่าเป็นเศรษฐกิจนะ การเมืองไง ทำไม การเมืองเขาแยกกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ไงก็มันเป็นการรวมกลุ่มลักษณะใดไม่ใช่การ อ่านโจทย์ผิด อ่านจน ข้อนี้นะคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับงานอ่านโจทย์แบบลวกๆอันนี้ก็รู้เลยว่าสหภาพเป็นเศรษฐกิจ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอ้โหนำไป1 แต้มครับ ข้อที่3พุทธศาสนาค่ะ ข้อใดจัดเป็นเหตุของน้ำแข็งตามหลักประจิตรมาสมุทรประบาท อ่านผิด ปฏิจจ สมุทรประบาท สมุทรประบาท ตัวเลือกครับ มีน้ำตู้เย็น ไฟฟ้า ช่องแช่แข็งในตู้เย็น อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ตอบแล้ว มึงตอบไม่แคร์หลักปฏิจจสมุทรประบาทเลย คืออะไร ไม่รู้ไง แต่มันดูชื่อมีหลักการไง มันดูแบบของขวัญ เพราะฉะนั้นไอ้ตู้เย็นไฟฟ้าช่องแช่แข็งอุณหภูมิน่าจะตัดทิ้ง เขาเป็นการเรียนแบบประยุกต์ น้ำ ผมตอบอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง คำตอบคือข้อหนึ่งนะ เฮ้ย เดี๋ยวให้ผลคืออะไรอ่ะ เฉลยผิดป่ะ น้ำถูกแล้ว ทำไม มึงบ้าเปล่า สังคม อุ มา ณหภูมิ ก่อน ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนี่มันเขาสอบวิทย์ไทยป่ะต่อไป เอาไปข้อต่อไป ภาษาไทย อุ้ยมาเลย เมื่อครูได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูใหญ่ ประธานนักเรียนควรกล่าวว่าอย่างไรจึงเหมาะสม ข้อ 1 พวกเรารู้สึกยินดีที่ครูได้รับตำแหน่งใหม่ ข้อ 2 พวกเรารู้สึกซาบซึ้งที่ครูได้รับตำแหน่งใหม่ ข้อ 3 พวกเรารู้สึกประทับใจที่ครูได้รับตำแหน่งใหม่ ข้อ 4 พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ครูได้รับตำแหน่งใหม่ ไม่ยากข้อนี้น่าจะมีคนโดนหลอกเยอะด้วย เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ ตอบค่ะวางปากกา ตอบข้อ 1 ตอบหนึ่งครับ ข้อหนึ่งค ยิ รับ นดี ใช่ ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถู ค่ะ กต้อง ไม่ยาก ตอนแรกคุณต ต้ อ อบ ง อะไร ระบับพวกเรา ตอนแรกตอบ เฮ้ย มึงอย่ามาพูดให้เฉยๆในห้องสอบเขาไม่มีการพูด ข้อที่2ค่ะ คำว่าที่ในข้อใดไม่ใช่คำเชื่อมอนุประโยค ข้อ 1 ฉันมีโอกาสรู้จักอาจารย์ที่มีความสามารถหลายท่าน ข้อที่2นะครับเขานำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปช่วยเหลือชาวบ้าน ข้อที่ 3 ภาวะโลกร้อนทำให้ทานน้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายเพิ่มขึ้น แล้วก็ข้อที่ 4 การดำน้ำครั้งนี้ต้องเผชิญกับน้ำทะเลที่มีอุณหภูมิเย็นจัด อ่ะ อนุประโยคคืออะไรอ่ะ ประโยคซ้อน ประโยคย่อยประโยคย่อย ที่ขยายความหน้าเหรอ ใช่ แล้วถูกแล้ว ไม่ไอ้ประโยคย่อยในประโยคหรือเปล่า เอานะไป ไปละ 2ครับ 3 ครับ เพราะมันไม่ใช่อนุประโยค ความรู้ที่ได้จากการไป อนุประโย อบร ค ม คือประโยค 2 อันมาอยู่ด้วยกันได้ด้วยคำว่าที่ คำตอบคือข้อ3ค่ะ ได้ไงวะ นำ ไหน น นะคะตรงไหนนะคะ ำเตรียมอุดมครับร้องเพลงเตรียมอุดมให้ฟังหน่อย จำไม่ได้ เราเพลงสุราไปดูหน่อย สีงามอลามรู้ชมพูฟ้างามยั่วชวนประชายเห็นเด่น ข้อต่อไปภาษาไทย ข้อความ 2 ข้อใดที่มีคำสมาร์ทอ่านโจทย์ไม่เข้าใจเลย ข้อความ 2 ข้อใดที่มี2 ช้อยสมาร์ทคืออะไรวะลืม แล้วคือข้อนี้มันยากขอเวลานึงนะ 5 วินะคะ แป๊บนึง หมดเวลาค่ะ เฮ้ยมันนึงแต่เร็วโอเค เอาละครับสมาร์ทนะครับ หลักสูตรอาจารย์ปีน้ำให้เด็กท่องไว้สมาร์ทชนสนธิเชื่อมมึงต่ออะไรเฮ้ยไม่เหมือน ตอบ1 กับ 2 ครับ เหนือ พี่หม่ำลอกผมปะเนี่ย ไม่ชอบ คำตอบคือข้อ 5 ถูกต้องค่ะ ข้อ อีกข้อหนึ่งคือ
ข้อ 2 ค่ะ เฮ้ย ถูกคนละข้ออย่างนี้ทำไงก็ผิดดิ ได้ครึ่งคะแนนครึ่งคะแนน คนละครึ่งคะแนนนะ หมวดต่อไปค่ะภาษาอังกฤษ ต้องให้คนนี้อ่านเลยฮะ Boy and Tom, John and Kate arrive at the auditorium. All the doors โอ้โหตายแล้วชิบหายแล้ว ข้อ 1 นะครับ are locked ข้อ 2 had been locked ข้อ 3 are locking ข้อ 4 had been locking ข้อ 5 would have locked ชีวิตไม่ถนัดเลยเลือกนำตัวอื่นมา ไม่ พี่ หรอก หม่ำเด็กอินเตอร์นะเว้ย ตอนนี้เด็กอินเตอร์ตอบไม่เหมือนพวกเราไม่ตอบเหมือนกัน เอาความหวังของคุณก่อนดีกว่าพี่หม่ำตอบ ข้อ 5 ใช่เหรอ พี่หม่ำตอบเลยค่ะ ตอบข้อ 2 ครับ had been ข้อ locked คือมันเป็นอดีตถูกไหม ใช่ ไอ้จอนกับเมื่อมาถึงประตูทั้งหมดก็ถูกล็อกไปแล้วแต่ว่าประตูมันถูกล็อกก่อนก็คือต้องเติม had been เข้าไปเป็นอดีต แฮดบินแบบว่าช่อง ถ้าพี่หม่ำถึงตอบ would have ค่ะ มันต้องเป็นอันเนี้ย by the time มันต้องแบบเมื่อจอห์นกับเคสถึงแล้ว all the door would have locked มันควรจะต้องปิดเรียบร้อยแล้ว คำตอบคือข้อ 2 ค่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเด็กไทย congratulations yeah thank you yeah bro what about you mom what about okay next question Paula wants to make a birthday cake for her daughter but she does not have blank sugar left 1 many 2 some 3 much 4 any of 5 and a mouth of อุ๊ยผมไม่เหมือนมิวกัดแซงตอบ much ครับข้อ 3 ตอบ4ครับ Match นี่ ครับ เหรอ ต้องให้พี่หม่ำถึงแทนมาชิค่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอนนี่ไม่ใช่แน่ๆอันนี้มันคุ้นหูที่เราโตมาแต่เด็กสุด เราโตปริ้นนี่ เป็นปิ้นโรเยล ปริ้น9นี่ คำตอบคือข้อ 3 ค่ะมัส ว้ายอุ๊ยกูเก่งอันที่สุด ใช้กับคำนามนั้นไม่ได้ ให้มีบทแก้ตัวด้วยหมวดที่4ค่ะ ได้ นักเรียนนำสไลด์ตัวอย่างที่เก็บในกล่องสไลด์ตัวอย่างพืช ของ มาศึกษาส่วนประกอบของเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์แล้วบันทึกผลดังตารางดังนี้ สไลด์ตัวอย่างใดเป็นสไลด์ตัวอย่างของเซลล์สัตว์ที่ปนอยู่ในกล่องนี้ 5 อะไรเป็นตัวแปรสำคัญวะ 3 เฮ้ย วางปากกา เอ้ยอะไรวะ ตอบอะไรกันบ้าง yes เหมือนไอ้โบ๊ท ไอ้โบ๊ทตอบผิดชัวร์ ตอบ4ครับตอบ ตอบ 3 ครับ สไลด์ตัวอย่าง 4 เท่านั้น เพราะอะไรนะครับแวคคิโอนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์สัตว์นะครับถูกไหม 4นิวเคลียส ใช่นิวเคลียสสำคัญอยู่แล้ว แต่ว่า A มันไม่มีไง B กับ D มันเป็นผนังเซลล์ มันมีผนังเซลล์ เซลล์สัตว์ไม่มี คำตอบข้อนี้นะคะพี่โบ๊ทจะเสียใจไหม ข้อ 3 ชัวร์ ให้โอกาสพี่โบ๊ทตอบใหม่ บอกว่าข้อ ไม่3ไม่มีทาง 3 มีเพราะว่ามันใช้ตัดช้อยเห็นป่ะ B กับมันซ้ำ2 ที 2 ครับ ไม่พี่หมักไม่อ่านสไลด์อะ ไม่ดูสไลด์เลย ดูแต่คำตอบ คำตอบคือข้อ 2 ค่ะ 2 มันเป็นไปได้เพราะว่าไอ้ข้อ1อาจจะเป็นเม็ดเลือดแดง ถูกต้อง ไม่อะไรก็ไม่สนนะครับ แต่โบสซอรี่นะครับครูชีวะนะครับ ที่สอนเด็กทั่วประเทศนะครับ ตอบโปรเน็ตวิทยาศาสตร์ม .3 ผิดครับ โอ้มึงเอากูมาฆ่าด้วย 0ผิดก็คือผิด แล้วกูไปได้ยังอะ วิทยาศาสตร์ข้อที่ 2 ค่ะ วิธีการกำจัดขยะของครัวเรือนในชุมชนหนึ่งมีทั้งการทิ้งตามที่สาธารณะการทิ้งลงแม่แหล่งน้ำและการฝังกลบ ต่อมาพบว่าวิธีการเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหามลพิษชุมชน ข้อใดไม่ใช่ปัญหามลพิษที่อาจจะเกิดจากวิธีกำจัดขยะของค ไม่ รั ใช่ วเรือน ปัญหา ไม่ใช่ข้อ 1 โรคทางเดินหายใจจากฝุ่นละออง PM 2.5 ข้อ 2 ปัญหาดินเสื่อมสภาพ สารเคมีสะสมในโซ่อาหาร 3 ปัญหาเน่าเสียของแหล่งน้ำส่งผลให้ปริมาณของสัตว์น้ำลดลง 4 ปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนเนื่องจากน้ำไหลซึมผ่านกองขยะในที่สาธารณะ ข้อ 1 ครับ 1 ครับ PM ตอบ ทำไมคะ 2.5 มันผิดครับ มันผิด คือคนเราอ่ะมันกินน้ำผ่านก๊อกน้ำ อะไร เปล่าแล้วมันจะไหลผ่านซึมผ่านกองขยะแล้วมันจะกระทบอะไรวะ อ้าว ก็นี่ไง ทิ้งลงแม่น้ำไง คำตอบคือข้อ 1 ค่ะ กูขอแก้ตัวได้ไหม Particulate matter 2.5 ฝุ่นที่มีขนาด 2.5 ไมครอน ต่อไปเป็นฟิสิกส์นะครับผูกเชือกที่มีมวลน้อยมากเข้ากับวัตถุหนัก 4 นิวตัน จากนั้นดึงเชือกด้วยแรงขนาดคงตัว 7.5 นิวตัน ให้วัตถุเคลื่อนที่ในขึ้นในแนวดิ่งตามภาพ แรงลับที่กระทำต่อวัตถุขนาดเท่าใด วัตถุจะในลักษณะเคลื่อนที่อย่างไร yes ผมถูกคนเดียวชัวร์ตอบไม่เหมือนกันสักข้อ กลัวจะถูกคนเดียวก็ได้ ค้างตอบเลยค่ะ ข้อ 2 ครับ ข้อ 3 ครับ ข้อ 1 ครับ มีคนหนึงถูก แน่นอน แน่นอน มันคือความเร่งไม่ใช่ค ไม่ วาม ไม่ เร็ว ไอคนต่อ 11.5 นิวตันเนี่ยพิจารณาตัวเองเล่ มัน น บอก ตัวเองว่าครูเล่นตัวเองว่าครู มันบอกแนวดิ่ง แนวดิ่งคือทั้งแกน Y ไหมครับ ความเร่งคงตัวคือมันเร่งขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เร่งคงตัว มันเร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เปล่า ไม่ต้องความเร็วคงตัว ข้อ 2เนี่ยจากช้อยอ่ะเป็นข้อที่ง่ายเกินไป คำตอบของข้อนี้คือข้อ 1 ค่ะ เพราะว่าถ้าแรง
นับอะ ใช่ความเร่ง ศูนย์อะมันจะเกิดความเร่งคงตัว หน้านี้ไม่เอาศูนย์หมดเลย มึงเก็บศูนย์วิทยาศาสตร์หมดเลยอ่ะ จบแล้วนี่ ใช่ค่ะ จบแล้วนี่ คณิตศาสตร์ กำหนดให้ A B C และ D เป็นจำนวนนับนะครับ พิจารณารูปแบบต่อไปนี้ รูปที่ 1 3 A 11 15 B 23 27 31 แบบรูปที่2ครับ4 A 12 B C 39 D 67 C บวก D มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ72 78 80 แล้วก็ 82 ครับ ข้อนี้ให้นานหน่อย 4 3 2วางปากกาค่ะตอบอะไรคะตอบอะไรคะ ตอบ 3 ครับ 1 ครับ 72 พี่โบ๊ท 82 เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย 80 ไม่ต้องแก้ไม่มีไม่ได้ 80 ค่ะ อุ้ย มันเป็นอนุกรม ผมมองผมรู้เลย ได้ A แล้วเอา7ลงมาแทนข้างล่างแล้วก็หาอัตราส่วนที่มันเพิ่มระหว่าง4ไป7ก็คือ3 7ไป12ก็คือ5มันเพิ่มทีละ3 5 7 9แล้วก็ไปแทนค่าได้ C กับ D แล้วก็ บวกกันได้ 80 อันนี้คณิตศาสตร์มอะไรนะครับ ม ม3ไม่เหรอ ข้อต่อไปครับ เอ้ยอ่านโจทย์หน่อย 3อ่านไปแล้วค่ะ กล่องทึบใบหนึ่งมีลูกแก้วขนาดเท่ากันอยู่ 12 ลูก เป็นสีส้ม 4 ลูก สีฟ้า 4 ลูก สีแดง 4 ลูก สุ่มหยิบลูกแก้วออกมาจากกล่องครั้งละ 1 ลูกโดยไม่ใส่คืน ถ้าลูกแก้วที่สุ่มหยิบได้ในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เป็นสีแดงทั้ง 2 ลูก และการหยิบสุ่มครั้งที่ 3 มีความได้เป็นที่หยิบสีแดงเท่ากับเท่าไหร่1 ส่วน 10 1 ส่วน 2 1 ส่วน 3 1 ส่วน 5 5 4 3 2วางปากกาค่ะ ต่อให้มึงเปลี่ยนใช้มึงก็ผิด กูคิดไม่ทัน ผมตอบเลย 1 2 ครับ ทำไมคะทำไม คิดไม่ทันครับ ถามค่ะ 1 ส่วน 1 ส่วน 5 ครับ คำตอบคือ1 ส่วน 5 ค่ะ มันง่ายมาก ไอ้โบทมึงคิดพลาดนะ แดงออกไป 2 ลูกแค่เหลือแดง 2 ลูก ส้มอีก 4 ฟ้าอีก 4 แดงอีก 2 เป็นทั้งหมด 10 ลูก หยิบจาก 2 ใน 10 อ่ะ อืม มึงได้1 ถึง 2เหรอ โอกาส 50% กูคิดเยอะไปนิดนึง คณิตศาสตร์ม3นะครับ โดยอาจารย์โบนนะเอาโบนอ่านจบแล้วพอโบนแพ้ ใครเป็นอัตนัยนะคะ ให้ 2 คะแนน 5 มา เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหขึ้นโจทย์เลยขึ้นโจทย์ไม่อ่าน 3 วิธีทำต้องถูกต้องนะเนี่ยโจทย์อย่างเงี้ย 4 มา อีก 10 วิสุดท้ายนะคะ เฮ้ย อะไรไม่ถึง หมดแล้วครับ หมดเลย หมดเลย 6 5 4 3 2วางปากกาค่ะ พี่หม่ำตอบ 30 ผมตอบ 3 บอกแล้วคนชนะมีคนเดียวเว้ย คำตอบคือ 30 ค่ะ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  เฮ้ย ต้นกุหลาบต้นกุหลาบ 3ตอบ0ผิด สุดแล้ว สรุปคะแนนครับ 8 ครึ่งครับ แต่ครึ่งที่มาร์คได้ 7 ครึ่งครับ 5 ครึ่งครับ 5 ครึ่งครับ อันนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ ส่วนผมนะครับ ก็เป็นอาชีพนักแสดง อันนี้ทำอาชีพอะไร เป็นอาจารย์ครับ เป็นอาจารย์มอไหน ประถมต้นเนี่ยประถมต้นวัน1ป2ป3อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมีเด็กมัธยมไหม ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หมายถึงตอนหลังจากเนี้ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้เหงื่อกูออกเต็มมือแล้ว ถ้าใครอยากให้ใครเอามาแข่งทำข้อสอบอะใครอยากรู้ภูมิในหัวของใครอะพิมพ์บอกเราได้เดี๋ยวจะชวนมาเจอข้อสอบครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกัน ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เตรียมตัวสอบอยู่ สู้ๆนะจ๊ะคนเรายังมีพลาดกันได้นะครับ มึงไม่จบ ครับผม ขอบคุณครับ subscribe ช่อง